พระวัดระฆังถ้าเราดูปุ๊บถ้าไม่ได้ใช้นะคุณตึกนะตามซอกเนี่ยนี่นะครับตามซอกจะขาวนวลครับขาวนวลด้วยอิทธิพลของแป้งนะครับนะฮะของดินสอพองนะครับของดินสอพองก็จะขาวนวลเมื่อถูกมือสัมผัสแล้วก็จะเป็นมันเงาอมเหลืองนิดๆนะครับแถวนี้นะแถวนี้ที่โดนสัมผัสมือก็จะเป็นมิติแบ็กกราวด์นะครับถ้าของไม่ใช่ของแท้เรามองไปปุ๊บเนี่ยอันนี้จะบอกให้นะเรามองไปปุ๊บก็จะไม่มีฝ้าขาวๆพวกนี้นะฝ้าขาวๆนี่เกิดจากอะไรครับเกิดจากดินสอพองครับอ๋อมันเป็นฝ้าโดยธรรมชาติของตัวเขาเองธรรมชาติเป็นนวลของดินสอพองถ้าตรงไหนโดนมือก็จะเป็นมันเงาถ้าตรงไหนไม่โดนมือก็จะขาวดินสอพองจะพุขึ้นมา